ลำช่วงตัวของคนสัตว์ต้นไม้หรือสิ่งต่างๆไม่รวมส่วนที่เป็นแขนขาหรือกิ่งก้านเราก็เรียกลำเช่นลำต้นลำตัวแล้วเรียกสิ่งที่มีลักษณะยาวกลมบางอย่างยาวกลมบางอย่างเช่นลำแขนลำขาแล้วยังหมายไปถึงลำน้ำลำเรือเขาก็เรียกว่าลำเหมือนกันชัดเชิงก็พูดเช่นพูดแก้ลำหักลำเป็นเพลงก็ได้เช่นละครพูดสลับลำอันนี้เป็นภาษาถิ่นอีสานเขาเพลงบทหนึ่งขับร้องโดยใช้แคนเป็นเครื่องดนตรีประกอบมีหลายทำนองเช่นลำเอ้ยลำยาวแต่ถ้าเป็นคำวิเศษโบราณเขาเรียกว่าแปลว่าล้ำยิ่งล้นเช่นอร่อยเนี่ยเขาก็บอกว่าน้ำพริกหนุ่มล้ำขนาดเป็นภาษาถิ่นเหนือแปลว่าล้ำขนาดก็คืออร่อยมาก